สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพานักกินทุกท่านไปตามรอยกับร้านอาหารอร่อยชื่อดังแถวอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกกันค่ะร้านนี้นะคะมีชื่อว่าร้านเรืองนองฟาร์มค่ะการเดินทางจากตัวเมืองนครนายกมาอำเภอบ้านนาถึงแยกบ้านนาเลี้ยวซ้ายขับตรงไปเรื่อยๆร้านจะอยู่เลยที่ว่าการอำเภอบ้านนาไปประมาณ300 เมตรร้านเรืองนองฟาร์มเป็นร้านอาหารไทยบรรยากาศดีภายในร้านร่มรื่นเย็นสบายอาหารของที่นี่นะคะจะเน้นอาหารไทยอีสานค่ะมีเมนูให้เลือกหลากหลายเมนูเด็ดขึ้นชื่อของที่นี่นะคะก็คือปลาทับทิมนึ่งจิ้มแจ่วแกงคั่วหอยที่รสชาติเข้มข้นและยังมีอีกหลากหลายเมนูที่ให้เราได้เลือกและยังมีอีกหลายเมนูที่เราอยากให้ท่านได้ลองกันอย่างห่อหมกทะเลที่ต้องบอกเลยว่าในลูกมะพร้าวนั้นอัดแน่นไปด้วยปลาหมึกกุ้งและปลาอย่างจุใจหรือจะเป็นต้มโค้งปลาช่อนที่รสชาติแซ่บไม่แพ้กันทั้งอร่อยทั้งถูกปากถูกใจแบบนี้ไม่พลาดที่จะกลับมาอีกแน่นอนค่ะ